มาเก็บไว้โอเลตค่ะบ้านนี้สวัสดีค่ะแม่ขวัญค่ะเก็บไว้โอเลตป่านะคะมีใครๆกับพักแวนเท่านี่แหละเห็นไหมแต่มันกินได้ค่ะกินสดได้อ่ะอันยานะบ่ได้เด้ค่ะได้แต่ต้นไว้โอเลตมังกรก็ถอนขึ้นมาปวดโผล่ถอนขึ้นมาหมดเลยต้นม่วงๆนั่นแหละพี่ไอ้ดอกม่วงๆนั่นแหละโอ้ยโอ้ยข้าหญ้าค่ะขาดจุ่มมักจุ่มเบื่อเลี้ยวไปไหนของมันนักหนาใส่ตรงนี้แหละเอาไว้ตรงนั้นเลยพี่หวังว่าจะไม่ไปไหนค่ะไวโอเรตป่านะจ๊ะมีมันปนๆอยู่กับหญ้านะพี่ค่าดอกมันไวโอเลตป่าค่ะกินกับกินสดๆก็ต่อมาหุงเลยค่ะเก็บอยู่คุณค่ะเต็มเลยค่ะถือว่าแต่ว่าก็ถือว่าไม่บ่งามปานใดค่ะแต่ว่ากับพ่อได้กินต้นมันน้อยๆค่ะเล็กเท่ากับขี้ฟันเลยเล็กเท่ากับขี้ฟันหยิบไม่ถูกเลยอ่ะหยิบไม่ถูกเลยเฉยๆเลี้ยวเฉยๆครับพี่ต้องเก็บผักแว่นสมผักแว่นเปรี้ยวพี่นั่นก็เล็กแน่ใจเหมือนกันเล็กนี่ต้องใส่แว่นรุ่นนั้นต้องใส่แว่นเหมือนกันอย่างนั้นมองไม่เห็นไม่รู้ต้นหญ้าหรือต้นนี่ยังไว้โอเลตป่าค่ะกินกับตำบักฮุงได้เลยค่ะรสชาติดีดูซื่อๆเลี้ยวม่วงเต็มไปหมดอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่ใหญ่ไปค่ะใหญ่สาวสวยเก็บดอกไม้เล็กจนไม่รู้จะหยิบต้นไหนดีอ่ะเล็กจนไม่รู้จะหยิบต้นไหนดีต้นน้อยแล้วจนเรียกว่าถือค่ะแจ็คสิหยิบต้นใดไว้โอเรตป่าดอนนี้อย่างเยอะเลยดอนนี้ม่วงๆหน่อยๆเต็มอยู่ค่ะอันน้องขวัญก็นั่งหาเห็ดอยู่ค่ะหนานี่เห็ดหนานี่บ่พอค่ะจันพอเห็ดนั่นไหมเห็ดโมเรนน่ะโมเรนโมเรนพุ่นติดคอแล้วเป็นไงล่ะเออเดี๋ยวร้อยกินได้ของเขาอะไรติดคอเรี่ยวแยกแยกนี่ค่ะไวโอเลตป่านี่ค่ะสวยงามสวยงามสวยงามตามท้องเลี้ยงผักข้าวค่ะเดี๋ยวไปกินกันจ้ะพี่เอาละตี้เก็บยากเก็บยากต้นเล็กหลายเก็บยากเล็กมากอ่ะ
จะสวยสวยนะพี่สวยสวยมากเออไม่ได้กันกินสองคำกินสองคำเก็บสองชั่วโมงกินสองคำหน่อยเลยแต่ว่าซุ้มภูมิงามๆกับมี่ค่ะแต่ว่าแถวนี้มันเลี่ยงเพื่อนเนาะสวยๆจ้าโอเคค่ะไวโอเลตจ้ามีไวโอเลตป่านะคะไวโอเลตไวโอเลตฝรั่งกับใส่สลัดค่ะเฮาก็ไปกินกับตำบักหุ่งกินกับปนกับแจ่วได้เลยค่ะสวยงามโอ้พี่อีกกอนึงค่ะไวโอเลตป่าเฮาไวโอเลตป่าค่ะสวยงามค่ะกินได้ด้วย